เคยมีอะไรที่ชอบมากจะรู้สึกว่าต้องออกไปตามหามันไหมเราชอบภาพถ่ายใบหนึ่งมากจนขับรถบ้านไปทั่วประเทศเพื่อหาที่ในภาพถ่ายการไปในครั้งนี้พาเราไปเจอทั้งภูเขาทะเลถนนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่ดีใจมากที่ได้มาเจอเรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากรูปถ่ายรูปเดียวคือนี่เป็นครั้งแรกที่เราลากรถบ้านเนอะเราแบบอย่างแรกเลยที่เราต้องคอนเซิร์นเนี่ยก็คือรถบ้านเนี่ยน้ำหนักเยอะแล้วเราก็เลยไม่แน่ใจว่าตอนนี้รถมันจะสามารถทำความเร็วได้ขนาดไหนมันจะไต่ขึ้นเขาได้ไหมก่อนอื่นต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่ารถบ้านของเราเนี่ยเป็นแบบไม่มีเครื่องยนต์ในตัวเองดังนั้นมันคือรถพ่วงหนัก 1.5 ตันที่เราต้องลากไปด้วยรถ4 wheel ธรรมดาคันหนึ่งสภาพเราก็จะเหมือนคนขับรถ6 ล้อมือใหม่ดังนั้นแบบรูทแรกที่เราจะไปเที่ยวกันเนี่ยเราก็เลือกรูทที่ไม่ยากมากค่ะก็คือรูทจากตาคลีขึ้นไปจนถึงแพร่แต่จากอุตรดิตถ์ขึ้นไปแพร่เนี่ยมันเริ่มเป็นภูเขาละเราไม่แน่ใจนะว่าเราจะพาคุณแบบไปตลอดรูทนี้ถึงจริงๆหรือเปล่าเพราะนั่นแหละเรายังไม่แน่ใจเลยว่าเราจะขับไปได้ถึงไหนแต่ว่าเราว่ามันน่าจะสนุกแหละพอมีรถพ่วงมาอยู่ข้างหลังแล้วรถมันหนักขึ้นแบบรู้สึกได้จุดพักวันแรกของเราคือบ้านมุงจังหวัดพิษณุโลกถึงแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ขับรถมาไกลขนาดนี้ไม่เคยขับแบบ300 กิโลเมตรเกินกรุงเทพมาก่อนเราก็เอารถมาจอดในจุดที่เราคิดว่าน่ารักที่สุดและนี่คือการต่อไฟเข้ารถครั้งแรกปลั๊กไฟเสร็จแล้วเราก็จะต่อท่อน้ำเข้าไปว้าวโอ้น้ำร้อนมากเรารู้สึกว่าเราควรจะตื่นเต้นดีใจกว่านี้จริงๆก็ตื่นเต้นดีใจอยู่นะแต่มันเหนื่อยมากแล้วมันร้อนมากจนแบบทุกคนคะเดี๋ยวเราจะต้องอยู่อย่างนี้ไปอีก15 วันและนี่ก็แค่วันแรกหลังจากจัดของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาออกไปเที่ยวบ้านมุงเนี่ยนอกจากจะมีธรรมชาติที่สวยงามมากแล้วของดังอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือค้างคาวเขามีถ้ำที่ตอนเย็นทุกวันจะมีค้างคาวบินออกมาเป็นพันๆตัวน่ารักกับเราไม่แฮปปี้ไม่แฮปปี้เราลองเสิร์ชดูว่าค้างคาวในบ้านมุงเนี่ยเป็นพันธุ์อะไรแต่เราไม่เจอข้อมูลที่เราเจอก็คือบนโลกนี้มีค้างคาวประมาณ 1,400 สปีชีส์ถึงส่วนใหญ่จะกินผลไม้กับน้ำหวานเป็นอาหารแต่ว่าก็มีค้างคาวที่กินเลือดแบบเหมือนในหนังสือนิทานอยู่จริงๆอันนั้นเราอยู่ห่างๆมันดีกว่ามันมองไม่ค่อยเห็นอะเห็นไหมนั่นแหละค้างคาวเวลาเรามาออกทริปยาวๆแล้ววันแรกฟ้าสวยอะเราจะชอบคิดว่าทริปนี้เราจะโชคดีแต่ดูเหมือนว่าทริปนี้จะไม่เป็นแบบนั้นเราจะมารีวิวการอาบน้ำในรถบ้านให้คุณดูนะคะไฟเขาทำน้ำร้อนดับไปแล้วอ่ะเฮ้ยโอเคอาบเลยก็ได้ทำไมมีร้านสังหรณ์อาบไป3 ชั่วโมงมีใครอยู่ข้างนอกไหมดีๆประตูมันก็ติดประตูมันติดอ่ะประตูมันแบบมันวะนะมันทำไมเปิดจากข้างนอกได้วะเปิดจากข้างในไม่ได้ก็สบายดีนะแต่จริงๆแล้วปัญหาสุดท้ายอะคือต่อให้มันมีห้องน้ำทุกอย่างมันก็ต้องหาแบบที่มันมีท่อต่อสายยางท่อต่อสายไฟอะไรอย่างนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าหาขนาดนี้แล้วก็หาโรงแรมไปเลยดีกว่าไม่รู้นะในความคิดของเราแต่นั่นแหละไหนๆเราก็คอมมิตว่าเราจะอยู่ตรงนี้ตลอดทั้งทริปเราก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดทั้งทริปแหละคุณก็คือนอนไม่หลับเลยอะแบบเหมือนเต็นทุกอย่างแต่มีแอร์ซึ่งดีมากสำหรับอากาศเมืองไทยแล้วมีตู้เย็นที่ใส่น้ำเย็นได้
เริ่มดีกว่าหลายอย่างละแต่ว่าสบายขนาดนั้นไหมเรามาดูดีกว่าว่าเราจะอยู่อย่างนี้ไปได้อีกสักกี่วันสาเหตุว่าทำไมน้ำตันนะคะมันคือสาหร่ายแบบสาหร่ายเลยอะเช้านี้เราจะไปปากเช้านี้เราจะไปปากนายกันนะคะปากนายคืออ่างเก็บน้ำที่มีหมู่บ้านแล้วตรงที่หมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแบบแพให้เราข้ามฟากไปถึงแพร่ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่จะไปถึงปากนายเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่าถนนที่ไปเนี่ยมันก็เริ่มเป็นภูเขาแล้ววันที่2ถนนมันยากขึ้นต่างจากวันแรกมากทั้งชันขึ้นโค้งก็หักศอกมากขึ้นทั้งวันนี้พวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากขับรถอย่างเดียวเพราะไปได้ช้ามากๆตอนนี้นะคะก็คือมีความน่ากลัวสูงมากรถมันหน่วงแล้วมันแบบค่อยๆคือค่อยๆลงที่เราอยากข้ามไปแพร่เนี่ยเพราะว่าที่นั่นมีดอยชื่อดอยเสมอดาวจากในรูปที่เราตามหาเนี่ยภูเขาลูกนั้นมันเป็นภูเขาที่เห็นดาวชัดมากเราก็เลยคิดว่าคงจะเป็นที่นั่นแหละแต่พอทางมันยากเราก็เลยขับไปไม่ถึงไหนคืนนั้นก็เลยนอนระหว่างทางก่อนวันที่3ตอนเช้าฝนตกเราก็เลยนั่งวาดรูปเล่นในบ้านไม่ใช่สิรถเราชอบเวลาเดินทางอย่างหนึ่งก็คือเราต้องตัดสินใจว่าจะเอาของไปให้น้อยที่สุดใช่ไหมมันเลยทำให้เรารู้ว่าจริงๆของที่สำคัญกับเราหรือคนที่สำคัญกับเรามันมีไม่กี่อย่างหรอกมอร์นิ่งค่ะทุกคนเดี๋ยวเช้านี้เราจะมาทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะคะก็คือชงกาแฟนี่นะนี่คือการทำกาแฟที่เรียกว่าแบบโมกาพอตนะคะทำไมคนเราต้องกินกาแฟนะเขาบอกว่ากาแฟเนี่ยเป็นสารเสพติดที่คนติดเยอะมากที่สุดเป็นแบบต้นๆของโลกอีกอย่างหนึ่งที่คนติดกันเยอะเนี่ยก็คือน้ำตาลเราก็จะโชว์อาการเสพติดของเราอย่างภาคภูมิใจออกคลิปแล้วก็บอกว่ามันคือคราฟจ้ามาแล้วกาแฟของเราฉันตื่นแล้วค่ะโชคดีมากเลยที่ฝนตกเพราะว่าพอฝนหยุดตกแล้วอากาศดีมากเราชอบการเจอที่เที่ยวระหว่างทางแบบนี้คือป่านี้มันไม่ได้อยู่ในไกด์นำเที่ยวอะไรหรอกแต่ว่าเราก็แค่มาจอดรถพักแล้วตอนเช้าพอออกมาเดินแล้วแสงมันทำให้ทั้งป่ามันเป็นสีทองไปหมดเลยสวยมากพักวาดรูปเสร็จแล้วก็ได้เวลาไปต่อทุกคนตอนนี้เรามาถึงปากนายแล้วค่ะแต่ว่าน้ำมันแห้งมากเลยอ่ะแห้งเหือดแบบเราเห็นดินของอีกฝั่งหนึ่งเลยอะเราไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังมีเรือข้ามไหมมองไปคือทุกอย่างไม่เหมือนที่คิดแบบภาพที่เห็นกับสิ่งที่มาเจอคือคนละสีคนละเฉดคนละเรื่องกันเลยเดินลงไปถามเขากันดูนะว่ามันยังข้ามได้อยู่หรือเปล่าถ้าข้ามไม่ได้นี่เศร้าเหมือนกันนะเหมือนเราง้างมาตลอดทางอะว่าเราจะไปให้ถึงดอยนี้ให้ได้แต่พอไม่มีเรือข้ามฟากเราก็ไปไม่ได้แล้วเพราะเราขับรถไม่แข็งพอจะขึ้นเขาไปแพร่ก็แอบเซ็งนิดนึงพอรู้สึกว่าเราไปไม่ถึงจุดหมายอะแต่จริงๆมานั่งคิดดูที่เราทนขับรถปวดตูดมา3วันก็ไม่ใช่แค่เพราะภาพนี้หรอกแต่ภาพพวกนี้ด้วยต่างหากคือตลอดทางที่เรามามันสนุกอะและจริงๆเพราะสนุกกันแหละเราก็เลยไปต่อคือการมีจุดหมายปลายทางมันก็ดีนะทำให้รู้ว่าเราต้องขับไปทางไหนแต่เรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างทางต่างหากคือสิ่งที่ทำให้การเดินทางมันคุ้มอะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าการเดินทางของเราจะจบแค่นี้เราจะไปไม่ถึงดอยเสมอดาวก็จริงแต่เหมือนว่าภูเขาในรูปมันจะไม่ใช่ดอยเสมอดาว